วัสดีค่ะมิตรพึงพิษบุญชูรรัตน์ค่ะอยู่ห้องม2/9ค่ะเลขที่50วันนี้จะขอมานำเสนอคลิปวิดีโอในหัวข้อเรื่องจตุรมิตรโฟร์คิงค่ะเชิญรับชมได้แล้วค่ะ